กรุงเทพเปลี่ยนเป็นทะเลไปชั่วขณะพายุโหมกระหน่ำก่อนรุ่งสางทำเอากรุงเทพและปริมณฑลอ่วมอรไทยต้นไม้ล้มทับรถเมล์ย่านสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรถนนพระราม9บางนาตราดก็ไม่รอดจมบาดาลไปตามๆกันหลายเขตอ่วมอรไทยโดยเฉพาะจตุจักรที่ดูเหมือนจะหนักสุดกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนฝนยังไม่จบง่ายๆเตรียมรับมือกันยาวๆถึงสุดสัปดาห์นี้ใครเจอผลกระทบจากพายุลูกนี้บ้างมาแชร์ประสบการณ์ใต้คอมเมนต์หน่อยแล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ